วันนี้เริ่มเอาถุงมือมาไม่รู้ว่าคือเห็ดอะไรค่ะดอกใหญ่มากแล้วก็เกิดเป็นกลมๆสวยดีแล้วก็ดอกใหญ่ดีแถวนี้มีเยอะมากสวยดีค่ะสวยงามมีแต่เห็ดทั้งนั้นเลยค่ะเห็นเขาบอกว่ากินได้แต่ไม่ค่อยมีใครเก็บอันนี้เขาก็บอกว่าเห็ดพึ่งสวยดีเต็มไปหมดเลยมีแต่ดอกสวยๆสุขภาพดีอ่อนๆเห็นแวบๆเห็นเขาบอกว่าเห็ดมะนาวแต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่าเห็ดเต็มเลย